สวัสดีค่ะคลิปนี้สอนร้อยลูกปัดรูปมังกรค่ะในรูปตัวนี้ใช้เม็ดขนาด4มิลค่ะใช้ไซส์เดียวเลยนะคะ3สี4มิลเหลืองแดงขาวนะคะสีดำใช้แค่2เม็ดค่ะทำตานะคะถ้าเราใช้ลูกปัดไซส์ใหญ่ขึ้นตัวก็จะใหญ่ตามค่ะอันนี้คือเม็ด4มิลนะคะด้านขวามือคือ6มิลแต่ในวิดีโอสอนนี้จะใช้4มิลสอนนะคะใช้เอ็นเบอร์30ค่ะเราตัดเอ็นมา1เส้นนะคะเอ็นเดี๋ยวเราต่อทีหลังได้นะคะวิธีต่อเอ็นมีสอนไว้แล้วนะคะลองเข้าไปดูในช่องนะคะเริ่มต้นใส่4เม็ดส่วนเม็ดที่4ลงมาให้เรียงกันแบบนี้นะแล้วก็ใส่ทางซ้าย3เม็ดนะคะใส่ซ้าย3เม็ดส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะเส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1นะคะจากนั้นใส่ทางซ้ายแค่1เม็ดนะคะส่วนลงมาค่ะเส้นทางขวาค่ะสอดเอ็นไป1เม็ดค่ะเส้นทางซ้ายสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะมันจะอยู่ในเอ็น3เม็ดนะคะตรงนี้ให้ใส่ทางซ้าย2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะตรงนี้จะเป็นวงกลม5แบบนี้นะคะแล้วก็เส้นทางขวาค่ะสอดเอ็นร้อยไป1นะคะร้อยขึ้นไป1เม็ดแล้วก็ใส่ทางซ้าย3เม็ดค่ะเหลืองดำเหลืองนะคะ3เม็ดส่วนเม็ดที่3ลงมาแล้วก็ใส่3เม็ดทางซ้ายอีกนะคะส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะถึงตรงนี้ใช้เส้นทางขวาสอดเอ็นไป2เม็ดนะคะเม็ดที่1ค่ะเม็ดที่2นะคะสอดเอ็นขึ้นมาจะอยู่ในเอ็น3เม็ดนะคะตรงนี้ให้ใส่2เม็ดทางซ้ายค่ะดำเหลืองส่วนเม็ดสีเหลืองลงมาค่ะตรงนี้จะเป็นวงกลม5นะคะส่วนลงมาใช้เส้นทางขวาสอดเอ็นไป1ค่ะแล้วก็ใส่2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมานะคะส่วนลงมาตรงนี้จะเป็น4เม็ดนะคะเรียงกันแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่ทางซ้าย4เม็ดส่วนลงมาค่ะส่วนลงมาตรงนี้จะเป็นวงกลม5นะคะเส้นทางขวาสอดเอ็นสีดำมาค่ะแล้วก็ใส่2เม็ดทางซ้ายส่วนลงมานะคะขวานะคะสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะเม็ดกระพริบสีแดงส่วนมากก็หมายถึงให้สอดเอ็นนะคะแล้วก็ใส่ทางซ้าย3เม็ดส่วนลงมาตรงนี้จะเป็นวงกลม5ค่ะขวาร้อยสอดเอ็นไป1เม็ดค่ะแล้วก็ใส่3เม็ดส่วนลงมานะคะ
ส่วนมากเส้นทางขวาคือร้อยสอดเอ็นเส้นทางซ้ายคือใส่เม็ดนะคะส่วนลงมาแล้วเส้นทางขวาร้อยไป1ค่ะแล้วก็ใส่ทางซ้าย2เม็ดส่วนลงมาค่ะส่วนลงมาตรงนี้เป็น4เม็ดนะคะไม่ใช่วงกลม5นะเป็น4ค่ะแล้วใช้เส้นทางขวาค่ะสอดเอ็นข้ามขึ้นไป2เม็ดค่ะตอนนี้จะอยู่ในเอ็น3เม็ดนะคะให้เราใส่ข้างละ1เม็ดนะคะแต่ส่วนที่เม็ดฝั่งซ้ายมือนะคะจากนั้นใช้เส้นทางซ้ายค่ะร้อยขึ้นไป2เม็ดค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามขึ้นไปค่ะเรากำลังจะวนมาทางซ้ายนะคะอยู่ในเอ็น3ใส่ข้างละ1ส่วนลงมาจะเป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้แล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายร้อยไป2เม็ดค่ะสอดเอ็นข้ามไป2ตอนนี้อยู่ในเอ็น3ใส่อีกข้างละ1เม็ดส่วนลงมาให้เป็นวงกลม5ค่ะส่วนที่เม็ดทางซ้ายนะคะเรากำลังวนมาทางซ้ายนะคะใช้เส้นทางซ้ายค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป3เม็ดค่ะแล้วก็ใส่1เม็ดนะคะส่วนลงมาค่ะใช้เส้นทางขวาร้อยวนไปเลยค่ะ4เม็ดค่ะก็คือร้อยเชื่อมให้มันติดกันสวยๆนะคะตรงนี้เอ็นก็จะมาเจอกันค่ะเราจับมัดเลยค่ะมันก็จะจบกันที่วงกลม5นะคะต่อไปดึงเอ็นมา1เส้นร้อยขึ้นไป2เม็ดค่ะเราจะย้ายร้อยขึ้นมาเพื่อทำส่วนเขานะคะเขาของรูปมังกรนะคะให้เอ็นอยู่ตรงจุดสีแดงตรงนี้ค่ะแล้วก็ใส่สีขาว3เม็ดนะคะ3เม็ดร้อยย้อนลงไปแค่2เม็ดค่ะเว้นเม็ดแรกไว้เราไม่ร้อยนะคะย้อนมา2มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้เอ็นเส้นเดิมร้อยไปที่เม็ดสีแดงกระพริบ2เม็ดตรงนี้ค่ะสอดเอ็นข้ามมาค่ะเราจะทำเขาอีกข้างนะคะตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะคะเขาอีกข้างหนึ่งใส่3เม็ดทำเหมือนเดิมค่ะร้อยย้อนลงไปแค่2เม็ดนะคะเว้นเม็ดแรกเอาไว้นะคะเสร็จแล้วนะคะต่อไปร้อยย้ายเอ็นลงไปค่ะร้อยไป2เม็ดค่ะเราจะย้ายเอ็นมาเพื่อขึ้นส่วนของลำตัวนะคะเอ็นอีกเส้นหนึ่งก็ร้อยขึ้นมา2เม็ดค่ะให้เอ็นมาอยู่เม็ดนี้นะคะเราจะขึ้นลำตัวนะคะตรงนี้คือส่วนหัวนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะวงกลม5ตรงนี้ค่ะคือส่วนที่จะขึ้นลำตัวค่ะใส่ทางซ้าย3เม็ดนะคะใส่สีให้ตรงนะคะเหลืองแดงเหลืองค่ะแล้วก็สวนเม็ดสีเหลืองบนสุดลงมานะคะเมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาสอดเอ็นไป2เม็ดค่ะ
ร้อยข้ามไปนะคะ2เม็ดตอนนี้มันจะอยู่ใน N 3เม็ดนะคะ3เม็ดให้ใส่ทางซ้าย2สวนลงมาจะเป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้จากนั้นใช้เส้นทางขวาร้อยไป3เม็ดค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะร้อยมา3เม็ดนะคะอยู่ใน N 4เม็ดค่ะตอนนี้เราใส่แค่1ลงมานะคะก็จะเป็นวงกลม5ค่ะต่อไปซ้ายใส่4เม็ดค่ะสวนลงมาเป็นวงกลม5เหมือนกันนะคะใส่สีอะไรบ้างใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะแล้วก็เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีแดงค่ะจากนั้นใส่2เม็ดค่ะแดงเหลืองนะคะ2เม็ดสวนลงมาค่ะเส้นทางขวาค่ะสอดเอ็นไป2เม็ดนะคะสอดเอ็น100เม็ดสีเหลืองไป100เม็ดสีขาวไปอยู่ใน N 3เราจะทำให้เป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้ทำให้เหมือนฝั่งตรงข้ามนะคะใส่ข้างละ1นะคะขวา1ซ้าย1สวนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะแล้วใช้เส้นทางซ้ายนะคะร้อยสอดเอ็นไป2เม็ดค่ะสอดเอ็นข้ามสีแดงไป1และข้ามสีเหลืองไป1นะคะตอนนี้จะอยู่ใน N 3เม็ดค่ะตรงนี้เราจะทำให้เป็น4เพราะฉะนั้นเราจะใส่แค่1เม็ดสวนลงมานะคะใช้เส้นทางขวาร้อยวนมา3เม็ดค่ะก็คือให้เชื่อมกันสวยๆนะคะตรงนี้ N ก็จะมาอยู่ที่เม็ดสีแดงนะคะเราก็จะขึ้นแถวถัดไปค่ะใส่3เม็ดทางซ้ายค่ะเหลืองแดงเหลืองสวนเม็ดสีเหลืองลงมานะคะเมื่อสวนลงมาฝั่งขวาสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะแล้วก็ใส่3เม็ดทางซ้ายนะคะมีสีขาวด้วยนะคะตรงนี้เหลือง2ขาว1สวนเม็ดสีขาวลงมาค่ะแล้วเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป2เม็ดค่ะอยู่ใน N 3เม็ดเราจะทำตรงนี้ให้เป็นวงกลม5เหมือนฝั่งตรงข้ามนะคะเราก็ใส่2เม็ดค่ะส่วนลงมาก็จะเป็นวงกลม5เหมือนกับฝั่งตรงข้ามค่ะถ้าทำไปสักพักเราจะเริ่มดูลายออกนะคะสอดข้ามเม็ดสีแดงไปข้ามเม็ดสีเหลืองไปนะคะแล้วก็ใส่สีแดง1เม็ดสวนลงมาตรงนี้จะเป็นสีแดง5เม็ดแล้วนะคะลองเช็คว่าของเราตรงกับวิดีโอไหมนะคะเดี๋ยวเราจะทำส่วนที่เหลือต่อในพาร์ท2นะคะ